ตอนนี้เหมือนกับเรากำลังติวนะครับติวเตอร์อาจารย์กำลังติวเตอร์เรื่องอาหารกับกาแฟแต่ไม่มีปลาร้าร้านดีใจเหมือนตกเฮียนนี่แหละสวัสดีครับวันนี้มาบ้านทะเลจังหวัดชลบุรีบ้านทะเลขอนแก่นครับผม